โรคซึมเศร้าเป็นโรคจิตเวชที่รบกวนชีวิตไม่น้อยเหมือนกันนะครับมันเหมือนกับว่ามีหมอกใหญ่มาคลุมชีวิตจากผลสำรวจสุขภาพจิตคนไทยในปี 2564 กรมสุขภาพจิตก็พบว่าคนไทยอายุ 15 ปีขึ้นไปนั้นก็มีภาวะซึมเศร้าร้อยละ 6.7 อัตราการซึมเศร้าในผู้ใหญ่ไทยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6-11% เลยทีเดียว โดยกลุ่ม Gen Y และ Gen Z นั้นก็มีอัตราซึมเศร้าสูงกว่าค่าเฉลี่ยเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 การรักษาโรคซึมเศร้านั้นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามความรู้ทางการแพทย์ ในสมัยก่อนนั้นคนก็มองว่าเป็นโรคทางจิตไม่ปกติ ก็เลยพากันส่งไปอยู่สถานพยาบาลโรคจิตกันซะอย่างนั้นแหละ แล้วในปี 1930 นั้นวิธีการช็อตไฟฟ้ารักษาโรคซึมเศร้ามันก็เป็นที่นิยมแพร่หลายจนในปี 1940 เคสหนักๆก็เคยผ่าตัดสมองบางส่วนออกไปแล้วก็มีซึ่งช่องของเรานั้นก็เคยทำเรื่องนี้ไปแล้วด้วยจนมาถึงช่วงยุคปี 1960 การบำบัดจิตนั้นก็เริ่มเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากโดยนักจิตวิทยาก็เริ่มศึกษาสารเคมีและสรีรวิทยาในสมองแล้วก็พบว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับโรคซึมเศร้ายังไงและสิ่งเหล่านี้นั้นมันก็ไม่ใช่พฤติกรรมที่ผิดปกติแต่อย่างใดในยุค 1980 ยาต้านเศร้า SSRI ก็ถูกส่งออกสู่ตลาดและมันก็เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากมันเป็นเหมือนกับยามหัศจรรย์ที่สามารถแก้ไขสารเคมีในสมองของคนป่วยในโรคซึมเศร้าได้แต่ล่าสุดนั้นทฤษฎีเหล่านี้มันก็เริ่มถูกสั่นคลอนลงไปและอาจจะถูกล้มล้างไปแล้วด้วยเพราะว่าหลักฐานการสนับสนุนนั้นมันก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักเมื่อนักจิตวิทยาหลายคนมองว่าสาเหตุของโรคซึมเศร้ามันมีหลายปัจจัยไม่ใช่มีแค่สารเคมีในสมองเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามยากลุ่ม SSRI แพทย์ก็ยังคงจ่ายอยู่ทั้งที่สาเหตุของโรคซึมเศร้าบางอย่างก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำแถมในบางเคสนั้นยากับส่งผลเสียมากกว่าผลดีอีกด้วยซ้ำและในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึงเรื่องดักๆของยาต้านเศร้ากันเซโรโทนินเป็นสารสื่อประสาทที่คอยควบคุมหลายอย่างในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับความจำสมาธิอุณหภูมิในร่างกายและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือส่วนของอารมณ์ส่วนคำว่า SSRI ก็ย่อมาจาก Selective Serotonin Reuptake Inhibitor แปลเป็นไทยก็คือยาที่ไปยับยั้งการดูดซึมเซโรโทนินกลับเข้าไปในเซลล์สมองนั่นเองครับเวลาที่สมองของเราปล่อยเซโรโทนินออกมามันก็จะไปจับกับตัวรับสารแล้วก็จะถูกดูดซึมกลับเข้าไปในเซลล์ประสาทเหมือนเดิมและยาพวก SSRI นั้นมันจะเข้าไปทำหน้าที่ในการปลดล็อกทางการดูดซึมนี้ให้มันดีขึ้นทำให้เซโรโทนินนั้นมีเวลามากขึ้นในการจับตัวกับตัวรับดังนั้นเมื่อเซโรโทนินมีส่วนช่วยในเรื่องของอารมณ์ด้วยแนวคิดของพวกเขาก็คือถ้าคนไหนเครียดซึมเศร้าเราก็แค่เติมเซโรโทนินเข้าไปให้เขานั้นรู้สึกมีความสุขมากขึ้นทำไมกันนะคนเราหลายๆคนนั้นถึงคิดว่าโรคซึมเศร้านั้นเกิดจากสารเคมีในสมองที่ไม่สมดุลกันมันเหมือนกับการเปรียบเทียบสมองเป็นอ่างอาบน้ำไปซะอย่างนั้นแหละในอดีตเองพวกแพทย์ก็พยายามที่จะอธิบายเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าด้วยหลักการทางเคมีเหมือนกับมองว่ามันเกิดจากสารเคมีในสมองไม่สมดุลมันเหมือนกับอ่างน้ำที่สารเคมีมันมีไม่พอหรือว่ามันไม่พอดีกันนะจุดเริ่มต้นแนวคิดแบบนี้มันก็มาจากการทดลองยาไอโซเดซิสกับคนที่เป็นวัณโรคในโรงพยาบาลเตเซนไอแลนด์ซีวิลในปี 1952 และยาตัวนี้เองมันก็จะเข้าไปเพิ่มสารเคมีที่เรียกว่าโมโนเอมีนซึ่งโมโนเอมีนนั้นก็เปรียบเสมือนกับพนักงานส่งสารในสมองของเรามีหน้าที่ส่งข้อความไปยังเซลล์ประสาทอื่นๆทั่วร่างกายมีหลายประเภทแต่ที่โดดเด่นที่สุดเลยก็มีอยู่3ประเภทดังนี้ก็คือเซโรโทนินที่ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกความสุขการนอนหลับและความอยากอาหารโดพามีนควบคุมการเคลื่อนไหวแรงจูงใจการเรียนรู้ความสุขนอสเอพิเนฟินควบคุมความสนใจการจำอารมณ์และความรู้สึกทำให้คนไข้ที่รับประทานหรือกินยาตัวนี้เข้าไปนั้นก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็รู้สึกไม่เซ็งแถมยังมีแรงทำนู่นทำนี่อีกด้วยเรียกว่าไม่ต่างจากเมทแอมเฟตามีนเลยด้วยซ้ำบรรดาแพทย์ก็เลยเดาว่าถ้าปรับสารเคมีในสมองให้มันสมดุลมันก็อาจจะช่วยรักษา
โรคซึมเศร้าได้แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายหน่อยนะครับยานี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีผลข้างเคียงที่ทำให้ตับนั้นทำงานผิดปกติมันก็เลยถูกประกาศยกเลิกใช้ไปในปี 1961 ต่อมาในปี 1967 นั้นก็มีงานวิจัยที่ถูกพิมพ์ในวารสาร British Journal of Psychiatry โดยในงานวิจัยนั้นก็กล่าวว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้านั้นจะมีระดับสารเคมีเซโรโทนินในสมองที่น้อยกว่าปกติโดยนักวิจัยนั้นก็ได้ตรวจวัดระดับเซโรโทนินจากสมองของผู้ที่ปิดระบบตัวเองและก็ได้พบว่าผู้ที่ปิดระบบตัวเองนั้นจะมีสารเทโรโทนินอยู่น้อยกว่าคนปกติทั่วไปเป็นอย่างมากเลยการค้นพบครั้งนี้ก็ทำให้นักวิจัยได้สรุปว่าโรคซึมเศร้านั้นมันเกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในสมองและเมื่อบริษัทยาต่างๆนั้นได้ทราบข่าวนี้บริษัทยาก็ต่างพากันแย่งกันพัฒนายาต้านซึมเศร้าออกมาเพื่อรักษาโรคนี้กันเป็นอย่างมากเลยทุกท่านเคยได้ยินเรื่องของสมองขาดเซโรโทนินกันบ้างไหมครับและนั่นก็คือเหตุผลยอดฮิตที่เคยอธิบายอาการซึมเศร้าแต่ตอนนี้มันก็ไม่จริงแล้วนะครับในอดีตนั้นยาต้านซึมเศร้าอย่างฟลูออกซินก็เลยเน้นเพิ่มเซโรโทนินจนขายดิบขายดีกันมาแล้วแต่ในตอนนี้มันก็มีงานวิจัยใหม่ออกมารองรับแล้วก็บอกว่าการขาดเซโรโทนินนั้นมันไม่ใช่สาเหตุหลักของโรคซึมเศร้าไปเสียแล้วก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนั่นแหละครับว่าเซโรโทนินเขาก็เหมือนกับคนส่งสารเหมือนกับไรเดอร์ที่คอยบริการพวกเราเมื่อเราทานยาเข้าไปแล้วนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราได้เพิ่มแรงงานไรเดอร์ให้กับสมองของเราเท่านั้นเองถึงไรเดอร์จะเยอะขึ้นแต่ก็ไม่ได้แก้ต้นตอที่ว่าทำไมไรเดอร์นั้นยังเอาความเศร้ามาส่งอยู่ดีและยาพวกนี้มันก็มีผลข้างเคียงที่บางคนก็บอกว่ากินแล้วรู้สึกเฉื่อยชาไม่รู้สึกทั้งความสุขและความเศร้ามันเหมือนกับชีวิตมีแต่ความเรียบๆไม่รู้สึกแย่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลยก่อนทานยาเข้าไปนั้นก็ไม่ได้รู้สึกดีอยู่แล้วดังนั้นมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นพวกเขามักกล่าวว่าตัวเองรู้สึกเหมือนกับเป็นซอมบี้เดินไปมาไม่รู้สึกตัวรู้สึกแต่ความเฉยชาเชื่องซึมไม่อยากทำอะไรเลยเหมือนมีคนมาตะโกนใส่หน้าตลอดเวลาเหมือนกับว่าเสียงนั้นมันดังจนกลายเป็นความเงียบเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหมือนกับว่าโลกทั้งใบนั้นหยุดหมุนมีเพียงแต่ความว่างเปล่าและความรู้สึกชาไปทั่วทั้งตัวบางครั้งมันก็รู้สึกแปลกไปไม่เหมือนเดิมมันเหมือนได้ผลแต่มันก็ไม่ได้ผลนานๆไปมันก็ทำให้รู้สึกเฉื่อยชาและชินชาทางอารมณ์ไปซะอย่างนั้นแหละบางคนก็ถึงขั้นกล่าวว่าพอตอนเลิกยานี้มันก็จะมีอาการที่ลงแดงอย่างรุนแรงถึง8เดือนเลยด้วยซ้ำและเป็นโรค PTSD เพิ่มเติมเข้าไปอีกดังนั้นอาจมีปัญหาเรื่องความผิดปกติทางเพศตลอดชีวิตบางคนก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองถูกห่ออยู่ในพลาสติกรู้สึกว่าอารมณ์อยู่ข้างในแต่เหมือนถูกปิดตายสัมผัสไม่ได้ไม่รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจตอนที่ซึมเศร้าหนักๆบางทีก็รู้สึกเหมือนกับอารมณ์มันทื่อๆไปแต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันเลยยาประเภท SSRI ที่ช่วยลดอารมณ์ความรู้สึกสามารถช่วยให้คนที่มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าที่เป็นโรคซึมเศร้าแบบขั้นรุนแรงมันจะสามารถบำบัดได้ดีเป็นอย่างมากเลยแล้วมันก็จะช่วยให้พวกเขารับมือกับปัญหาในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นอีกด้วยแต่สำหรับคนที่มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแบบที่ไม่รุนแรงนั้นยาตัวนี้มันก็อาจจะไม่ช่วยอะไรมากนักเพราะว่ามันอาจจะทำให้ความรู้สึกทางอารมณ์ของพวกเขานั้นตึงเครียดเกินไปแต่ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นก็ไม่ใช่แค่ความคิดเห็นของคนไข้ที่ได้รับผลข้างเคียงจากยาหรือคนที่ไม่เชื่อในยาตัวนี้เท่านั้นนะครับในปี 2008 ไอริน เครสศาสตราจารย์สาขาจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็ได้ตีพิมพ์ผลงานศึกษาการวิจัยที่ก่อให้เกิดข้อถกเถียงเกี่ยวกับผลของยาต้านซึมเศร้าที่ส่งให้กับสำนักงานอาหารและยาอเมริกันโดยเขาก็ได้เปรียบเทียบยาหลอกกับยาต้านโรคซึมเศร้าอย่าง SSRI แล้วพบว่ายาประเภท SSRI นั้นมีประโยชน์กับแค่คนที่เป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงเท่านั้นส่วนคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแบบเบาๆหรือปานกลางยาหลอกนี้มันก็ช่วยได้พอๆกันบางทีมันก็อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเลยแล้วในปี 2019 เองนะครับสมาคมจิตแพทย์แห่งราชวงศ์อังกฤษก็ได้ออกมาแถลงการว่าไม่แนะนำให้ใช้ยาต้านเศร้าเป็นประจำสำหรับอาการซึมเศร้าแบบเบาๆคำแนะนำนี้มันก็เกี่ยวข้องกับผลข้างเคียงเชิงลบที่รุนแรงซึ่งอาจส่งผลเสียมากกว่าผลดีต่อผ
ผู้ที่มีอาการซึมเศร้าแบบเบาๆถึงขั้นปานกลางผลข้างเคียงที่เรารู้จักกันดีอย่างหนึ่งของยา SSRI ก็คือภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหลังหยุดยาหรืออาการ PSSD อาการของ PSSD ก็คือความต้องการทางเพศนั้นก็จะลดลงจนไม่สามารถถึงจุดสุดยอดได้อวัยวะเพศถ้าเป็นผู้ชายก็จะไม่แข็งตัวถ้าเป็นผู้หญิงก็จะรู้สึกชาที่อวัยวะเพศมีงานวิจัยหนึ่งที่ได้ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Sex and Marriage Therapy ซึ่งพวกเขาก็ได้ทำการทดสอบแบบ Double Blind กับผู้เข้าร่วมการวิจัย 344 คนที่มีอาการ PSSD และการวิจัยนี้มันก็ได้พบว่า PTSD พบได้ 25-73% ของผู้ที่ใช้ยา SSRI และก็ได้มีกลุ่มบน Reddit สำหรับผู้ที่ใช้ยา SSRI ซึ่งมาแชร์ประสบการณ์ของพวกเขาทั้งตอนใช้ยาและตอนหยุดยาผลข้างเคียงของยานั้นมันก็เป็นที่ถกเถียงกันเยอะมากเหลือเกินและก็มีเหตุผลที่ดีที่ควรถกเถียงกันนั่นคืออาการก้าวร้าวที่เพิ่มมากขึ้นจากการใช้ยา SSRI และในช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมามันก็มีเหตุการณ์เรียกร้องความสนใจแบบผิดๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆบางกลุ่มนั้นก็พยายามโทษว่าการกระทำรูปแบบนี้มันก็เกิดขึ้นจากยากลุ่ม SSRI บางงานวิจัยนั้นก็ชี้ว่ายากลุ่ม SSRI นั้นอาจจะเพิ่มพฤติกรรมทำให้คนนั้นมีความก้าวร้าวรู้สึกแปลกแยกจากโลกใบนี้ซึ่งส่งผลต่อความคิดที่อาจจะรู้สึกอยากปิดระบบของตัวเองด้วยวิธีต่างๆถึงแม้ว่าจะยังไม่มีงานวิจัยใดเลยที่สามารถพิสูจน์ได้ว่ายา SSRI นั้นเป็นสาเหตุของการปิดระบบตัวเองอย่างโหดเหี้ยมแต่มันก็มีงานวิจัยบางชิ้นที่พบว่ายา SSRI นั้นอาจจะทำให้คนมีความก้าวร้าวมากขึ้นเล็กน้อยในปี 2006 เองก็มีงานวิจัยของวารสารแพทย์ชื่อดัง PLOS Medicine ที่ส่งผลลัพธ์ทำให้เราได้ชวนคิดเลยทีเดียวโดยพวกเขาก็บอกว่ายานี้มันอาจจะมีผลข้างเคียงในการทำให้คนหงุดหงิดง่ายขึ้นนิดหน่อยเมื่อเทียบกับยาหลอกวิธีทดสอบเขาก็แบ่งคนออกเป็น 2 กลุ่มแรกก็กินยาหลอกส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็กินยารักษาโรคซึมเศร้าของบริษัทยาแห่งหนึ่งและผลก็ปรากฏว่ากลุ่มที่กินยาโรคซึมเศร้านั้นมีโอกาสหงุดหงิดมากกว่ากลุ่มที่กินยาหลอกถึง 2 เท่าแต่ช้าก่อนครับทุกท่านถึงจะหงุดหงิดง่ายขึ้นนิดหน่อยแต่เขาก็วัดเจอคนที่หงุดหงิดจริงๆไม่เกิน 1% เท่านั้นทั้งในกลุ่มของยาจริงและยาหลอกฉะนั้นไม่ต้องกังวลมากเกินไปครับแค่รู้ไว้เผื่อสังเกตอาการตัวเองก็พอจากการทดสอบพบว่ากลุ่มที่กินยาหลอกนั้นมี 0.31% ที่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวเมื่อเราเทียบกับกลุ่มที่กินยาประเภท SSRI ก็อยู่ที่ 0.65% ถึงแม้ว่าจะพบได้น้อยมากเลยแต่กลุ่มที่กินยา SSRI ก็มีโอกาสก้าวร้าวมากกว่าสุดท้ายนี้ผลข้างเคียงที่ร้ายแรงที่สุดอย่างหนึ่งที่องค์การอาหารและยาอเมริกานั้นกังวลมากก็คือยากลุ่ม SSRI นั้นจะเพิ่มความเสี่ยงในการปิดระบบตัวเองเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ทานยากลุ่มนี้จากงานวิจัยของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาในสหรัฐอเมริกาในปี 2004 ก็พบว่ายาต้านกลุ่มโรคซึมเศร้านั้นเพิ่มความเสี่ยงในการปิดระบบตัวเองถึง 80% ในผู้ใช้ที่มีอายุต่ำกว่า 25 ปี และมันก็จะเริ่มเกิดขึ้นภายใน 2 เดือนแรกหลังจากการเริ่มใช้ยาแต่อย่างไรก็ตามงานวิจัยนี้ก็ยังชี้เห็นว่าหลังจากการผ่านช่วงแรกผู้ใช้ก็จะสามารถผ่านช่วงเวลารุนแรงนี้ไปได้และก็ไม่คิดอยากจะปิดระบบตัวเองอีกเลยหลังจาก 2 เดือนนั้นเพราะว่ารู้สึกเฉื่อยชาไปซะแล้วและในปี 2006 เองหน่วยงานกำกับดูแลอาหารและยาของอเมริกาอีกเช่นเคยครับก็สั่งให้กลุ่มยาต้านซึมเศร้าหรือ SSRI 36 ชนิดต้องติดฉลากเตือนสีดำฉลากเตือนสีดำนั้นก็เป็นคำเตือนที่รุนแรงที่สุดเท่าที่องค์การอาหารและยาอเมริกาสามารถใช้กับยาได้ซึ่งหมายความว่ายาตัวนี้มีความเสี่ยงสูงมากๆโดยข้อความบนฉลากเตือนก็บอกว่าคำเตือนทางรับประทานยานี้มากเกินไปก็อาจจะเกิดการฆ่าตัวตายได้เริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่ายาต้านซึมเศร้าแบบ SSRI นั้นมันก็ไม่ได้เหมาะกับคนที่ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าแบบรุนแรงเลยนั่นก็หมายความว่าอาการซึมเศร้าแบบน้อยถึงปานกลางนั้นมันก็จะส่งผลกระทบต่อชีวิตได้เลยหากคุณรับประทานยาประเภทนี้เข้าไปและอาจจะต้องใช้ยาช่วยรักษาเพิ่มเติมอีกเพราะว่ามันจะเกิดผลข้างเคียงหลังจากที่รับประทานยาพวกนี้เข้าไปและล่าสุดนักประสาทวิทยาก็หันหน้ามาสนใจเข้ากับเห็ดเมาเข้าซะอย่าง
อย่างนั้นแหละมันเป็นเห็ดที่มีฤทธิ์หลอนประสาทตามตำราที่เราได้ร่ำเรียนกันมาที่โรงเรียนหรืออาจจะได้ยินประสบการณ์จากที่คนอื่นนั้นพูดมาแต่อย่างไรก็ตามเห็ดพวกนี้มันก็มีสารสำคัญชื่อไซโลไซบินและปัจจุบันนั้นมันก็เป็นทางเลือกในการรักษาโรคซึมเศร้าไปซะแล้วจากการสแกนสมองด้วยเครื่อง fMRI นั้นก็พบว่าหลังจากผู้ที่ใช้ไซโลไซบินเมื่อผ่านไป30นาทีแล้วนั้นเส้นใยประสาทในสมองมันก็จะเริ่มเชื่อมโยงกันมากขึ้นเครื่อง fMRI ที่ใช้สำหรับดูการเปลี่ยนแปลงของเลือดไหลเวียนในสมองเพื่อแสดงถึงระดับการทำงานของสมองในภาพสแกนนี้ส่วนของสมองที่เห็นนั้นเป็นสีเหลืองสีส้มแสดงให้เห็นถึงเลือดที่ไหลเวียนเยอะขึ้นและก็ดียิ่งขึ้นซึ่งหมายถึงมีการเปลี่ยนแปลงการทำงานในสมองมากขึ้นส่วนที่เป็นสีฟ้าแสดงถึงเลือดที่ไหลเวียนน้อยลงซึ่งหมายถึงมีการทำงานของสมองที่น้อยลงด้วยเช่นกันลองจินตนาการดูนะครับว่าสมองเราก็เปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งถ้าบ้านมีคนอยู่แล้วคนที่อยู่ในบ้านนั้นมีความสุขบ้านก็จะเต็มไปด้วยกิจกรรมที่ดีมีคนที่เดินไปเดินมามีเสียงหัวเราะพอมีอะไรเครียดคนในบ้านก็คุยกันช่วยกันหาทางแก้ไขกันได้แต่ถ้าอยู่บ้านที่มีแต่พลังงานลบมีแต่ความเศร้าบ้านหลังนั้นมันก็จะเงียบๆเหมือนกับดูแล้วก็ไม่มีคนอยู่ซะอย่างนั้นแหละมีแต่ความวังเวงมืดมัวอากาศก็อึมครึมพอเจอเรื่องเครียดคนในบ้านก็ไม่คุยกันเลยเก็บตัวอยู่ในห้องใครห้องมันสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นยังไงและความเศร้ามันก็อาจจะเปรียบเป็นสายไฟในบ้านเหล่านี้ทำให้การรับมือกับความเครียดและอารมณ์ต่างๆนั้นมันลำบากมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคุณก็ไม่รู้ว่าจะตัดเส้นไหนและจากการสแกนสมองนั้นก็มีการพบว่าส่วนอะมิกดาลาที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับรู้การประมวลอารมณ์และส่วนเปลือกสมองส่วนหน้าผากซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์เหตุผลเป็นเหมือนจุดควบคุมบ้านหลังนี้ในบ้านที่คนเศร้าส่วนคนควบคุมบ้านหลังนี้จะทำงานน้อยลงทำให้รับรู้ถึงความคิดและอารมณ์ต่างๆได้ไม่ดีพอเจอเรื่องเครียดก็ไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงแต่มันก็มีการทดลองเอาสารหนึ่งที่ชื่อไซโลไซบินให้คนกินและปรากฏว่า30นาทีผ่านไปก็นำสมองมาสแกนแล้วก็พบว่าส่วนที่ควบคุมบ้านหลังนี้นั้นมันก็ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นมันเหมือนมีคนกลับมาเปิดไฟบ้านเปิดเครื่องปรับอากาศทำความสะอาดบ้านเปลี่ยนบรรยากาศบ้านให้บ้านนั้นดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้นั้นมันก็ยังเป็นการทดลองกันอยู่แต่ก็เป็นความหวังใหม่สำหรับคนที่เศร้าว่ามันอาจจะมีวิธีที่ช่วยให้สมองของพวกเขานั้นทำงานได้ดีขึ้นในอนาคตและในปี 2017 นั่นเองนิตยสาร Nature Medicine ก็ได้ปล่อยงานวิจัยออกมาโดยพวกเขาระบุว่าพวกเขาได้แบ่งผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่ไม่ตอบสนองต่อยา SSR แล้วออกเป็น2กลุ่มโดยกลุ่มหนึ่งก็ได้ทดลองทานเห็ดอุ้นจีกระบือโดยทานทุกวันเป็นเวลา6อาทิตย์ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ทานยาต้านเศร้าของบริษัทหนึ่งก่อนและหลังเริ่มการทดลองนั้น3อาทิตย์พวกเขาก็จะได้ถ่ายภาพสแกนสมอง fMRI ก่อนผลก็ปรากฏว่ากลุ่มที่กินเห็ดอุ้นจีกระบือนั้นบอกว่าตัวเองมีอาการดีขึ้นถึง 50% เลยส่วนกลุ่มที่ทานยาต้านเศร้านั้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและก็เหมือนเดิมอย่างไรก็ตามครับกลุ่มที่ทานยาต้านเศร้านั้นก็จะมีคะแนนความซึมเศร้าที่สูงกว่าและสมองทำงานน้อยกว่าจากการศึกษาก็สรุปว่าสารไซโลไซบินนั้นสามารถช่วยเชื่อมต่อเครือข่ายของระบบสมองได้ทั่วทั้งสมองซึ่งช่วยให้กระบวนการตอบสนองต่อการต้านซึมเศร้านั้นมีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นและในช่วงนี้เองหลายๆคนก็เริ่มสนใจวิธีการรักษาแบบใหม่นี้กันมากขึ้นทั้งคนทั่วไปและหมอก็เริ่มพูดถึงกันเยอะแยะแต่ว่าเห็ดประเภทนี้มันก็ดันถูกจัดอยู่ในกลุ่มยาเสพติดประเภทที่5ของประเทศไทยและประเภทที่1ของอเมริกาเลยก็ว่าได้เลยทำให้ยากต่อการศึกษาการวิจัยการหาข้อมูลนั้นก็ค่อนข้างที่จะทำได้ยากมากเลยจะศึกษาผลระยะยาวก็ลำบากในทางด้านของยาต้านเศร้ากลุ่ม SSRI นั้นอนาคตจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ว่านักจิตวิทยากับจิตแพทย์เขาก็เถียงกันอยู่เรื่อยๆไม่รู้ว่าเถียงกันเพราะผลประโยชน์หรือเถียงกันเพราะเป็นห่วงคนจริงๆกันแน่นะถึงแม้ว่าเห็ดพวกนี้นะครับมันจะไม่สามารถรักษาโรคซึมเศร้าได้แบบจริงๆตามหลักวิทยาศาสตร์นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่มีโรคนี้เลยก็ได้นะครับแต่มันนั้นก็ดันช่วยบรรเทาอาการได้จริงเหมือนกับเวลาที่มีแผลเราก็ทายาซึ่งมันก็จะช่วยบรรเทาบาดแผลให้กับเราได้บางครั้งนั้นได้ยา
าดีๆหน่อยมันก็หายเจ็บเลยแต่ถ้าคุณเป็นซึมเศร้าไม่มากนักยาพวก SSRI นั้นก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดแต่ก็ยังดีกว่าไม่มียากินเลยนะแต่แล้ววันหนึ่งก็มีนักวิจัยชื่อมาร์ค โฮโรวิชเขาก็เป็นคนที่ออกมาแฉทฤษฎีสมดุลสารเคมีในสมองที่เขาใช้รองรับยานี้เขาบอกว่ายามันอาจจะไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุแต่มันเหมือนกับทำให้ชาๆไปอย่างนั้นแหละลองนึกภาพดูนะครับถ้าวันใดวันหนึ่งคุณนั้นเครียดจัดๆเลยหงุดหงิดมากๆเลยหงุดหงิดทุกอย่างการที่มันชาๆมึนๆสักหน่อยนะครับบางทีมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นไหมนะมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าแต่เขาก็ยอมรับนะครับว่านักวิจัยก็ต้องศึกษาโรคซึมเศร้ากันอีกเยอะแยะเลยถึงจะหาทางรักษาได้ถูกจุดจริงๆจริงๆแล้วในประเทศไทยส่วนใหญ่โรคซึมเศร้านั้นมันก็จะเกิดจากสารเสพติดเป็นส่วนมากเลยนะครับโดยเฉพาะเมทแอมเฟตามีนที่เมื่อใช้ไปนานๆแล้วมันก็จะทำให้คุณนั้นรู้สึกซึมเศร้าเวลาที่คุณนั้นออกจากมันเมื่อคุณรู้ตัวอีกทีคุณก็เกิดโรคทางสมองเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับยา SSRI เนี่ยมันก็เหมือนกับเมทแอมเฟตามีนที่คุณนั้นได้รับมันมากเกินไปบางครั้งมนุษย์เราก็โฟกัสที่ความเศร้ามากเกินไปจนลืมมองเห็นความสุขที่อยู่รอบๆตัวบางครั้งเราก็ไม่พอใจกับสิ่งที่เรามีจนทำให้เรานั้นเกิดอาการซึมเศร้าได้เมื่อเรานั้นเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอะไรกันนะที่ทำให้คุณกลัวไม่อยากจะมีวันพรุ่งนี้อีกต่อไปแล้วเหตุใดล่ะคุณถึงจะชนะมันไม่ได้คุณผ่านเมื่อวานมาได้คุณใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้ทำไมคุณจะชนะสิ่งที่อยู่ในสมองคุณไม่ได้ทำไมคุณจะอยู่กับสติตัวเองไม่ได้กันล่ะผ่านมาตั้งนานขนาดนี้แล้วไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับพวกยาพวกสิ่งเหล่านี้นั้นมันก็แค่เครื่องมือที่อาจจะเข้ามาช่วยเราหรือทำร้ายเราในระยะหนึ่งเท่านั้นไม่ว่าคุณจะเอาตัวเองนั้นไปอยู่ที่ไหนของโลกใบนี้คุณก็ไม่สามารถที่จะหนีตัวเองได้พ้นหรอกและถ้าพูดถึงเรื่องในความเชื่อของศาสนาหรือวิทยาศาสตร์แล้วล่ะก็มันก็ได้มีการทดลองมามากมายว่าความตายนั้นมันไม่ใช่จุดจบและมันก็ไม่ได้มีอยู่จริงด้วยเมื่อคุณตายไปแล้วนั้นคุณก็เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนสถานะเท่านั้นมันไม่ได้เป็นการหนีปัญหาจริงๆเลยมันไม่ได้เป็นการออกจากปัญหาจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วต่อให้คุณปิดระบบตัวเองไปคุณก็จะกลับมาเจอตัวเองอีกครั้งหนึ่งมันเป็นเหมือนคำสาปที่คุณต้องเจอเพราะฉะนั้นแล้วจงใช้ชีวิตอย่างมีสติครับผมทุกท่านมันก็แค่คือการรู้ตัวรู้ว่าเรากำลังทำอะไรผมก็รู้ว่าผมกำลังพูดอยู่คุณก็รู้ว่าคุณนั้นกำลังฟังอยู่บางทีคุณอาจจะกำลังอาบน้ำอยู่ด้วยหรืออาจจะกำลังรับประทานอาหารหรือบางทีนั้นคุณอาจจะกำลังจะนอนแค่เรานั้นกล้าที่จะอยู่คนเดียวจริงๆเรียนรู้อยู่กับตัวเองจริงๆแล้วคุณก็จะค้นพบว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองมันยังไม่ได้มีคนเดียวเลยขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ซึมเศร้านั้นก็อาจจะเป็นผลของสารเคมีในสมองหรืออาจจะเป็นเพราะสิ่งใดนั้นก็อยากให้ใช้สติไต่ตองดูให้ดีนะครับพิจารณาดูให้ดีถึงแม้ว่าความคิดต่อไปเรานั้นไม่ได้เลือกที่จะคิดเองหรือเราเลือกที่จะคิดเองนะแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่กล้าบอกจริงๆซะด้วยสิว่าทฤษฎีสารเคมีในสมองที่มันมีไม่เท่ากันนั้นมันถูกอุปโลกขึ้นมาเพื่อที่จะทำการขายยาประเภทนี้เฉยๆที่พูดมายาวๆตลอดทั้งคลิปนี้ความหมายจริงๆแล้วมันก็มีแค่นี้แหละครับหลายๆคนนั้นโดนสะกดจิตกรอกสมองว่าสารเคมีในสมองไม่เท่ากันทำให้เกิดสภาวะซึมเศร้าผมหวังว่าคนที่เชื่อเรื่องเหล่านี้คงจะไม่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับทุกท่านเพราะไม่อย่างนั้นแล้วช่องของผมนั้นต้องโดนดราม่าอย่างแน่นอนเลยแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าผมเคยผ่านมาหมดแล้วทั้งซึมเศร้าทั้งไบโพล่าและทุกวันนี้ผมมีความสุขที่สุดเลยเพราะว่าผมนั้นได้อยู่กับตัวเองได้รู้จักกับตัวเองจริงๆได้รู้ว่าผมนั้นไม่ใช่อะไรเลยไม่มีทฤษฎีของตัวตนคำว่าผมที่เป็นสรรพนามที่ใช้แทนตัวเองนั้นก็ใช้แทนสภาวะของส่วนประกอบทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้เพื่อบอกเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเป็นมนุษย์ทั้งหมดที่เคยผ่านมาสุดท้ายแล้วพวกเราก็จะไหลรวมกันไม่ไปไหนที่น่าตลกที่สุดก็คือแพทย์ก็เคยวิเคราะห์ว่าผมนั้นเป็นซึมเศร้าถึงกับขั้นต้องส่งโรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำแต่ก็โชคดีครับที่สามารถผ่านช่วงนั้นมาได้มันเป็นช่วงที่เจ็บปวดที่สุดเลยผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากช่วงเวลาเหล่านั้นแล้วมันทำให้ผมนั้นได้มีช่วงเวลาเหล่านี้ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดช่วงเวลาที่ผมนั้นไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครช่วงเวลาที่ผมนั้นอยู่คนเดียวแบบสบายผมไม่ต้องกินยาหมอไม่ต้องกินเห็ดผมแค่อยู่กับลมหายใจของตัวเองผมก็มีความ
สุขได้แล้วแม้ความสุขเหล่านี้ที่ผมมีนั้นมันจะเป็นเพียงแค่ความสุขชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นมันจะไม่ใช่ความสุขที่เป็นนิรันดร์ตลอดไปแต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะความสุขของผมนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุแล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครด้วยการรวมกันของสรรพสิ่งที่เรียกว่าตัวตนนี้มันเป็นสิ่งที่ตัดสินเองว่าจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขในแต่ละวันนั้นผมก็แค่นั่งดูมันไปเรื่อยๆครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในตัวเนี้ยถ้าพูดตามภาษาทั่วไปเลยก็คือในร่างกายของเราเนี่ยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะแล้วมันมีอะไรขึ้นบ้างนะในสมองของเราแต่ละวันก็นั่งเบอร์เหมือนกับคนบ้าๆนะครับอันนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงแรกๆนะครับแต่พอฝึกเข้าไปนานๆแล้วเราก็จะสามารถควบคุมได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราเดินตอนที่เรากินเราก็จะรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ตอนเนี้ยผมก็รู้ว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่แล้วคำพูดของผมมันก็มาจากความคิดของผมเองทั้งนั้นหมดเลยและนี่ก็คือสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับที่ผมได้เรียนรู้จากการอยู่กับตัวเองไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิหรอกครับอันนี้พูดจริงๆนะถ้าตอนฝึกแรกๆนั้นไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเลยเดี๋ยวคุณนั้นก็จะหาเรื่องไปนั่งสมาธิเองเพราะว่าถ้าเราไม่หยุดเลยร่างกายยังขยับอยู่นั้นมันมองความคิดได้ยากมากๆเลยนะครับมันมองว่าอะไรเกิดขึ้นได้ยากมากเลยแทบจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำผมยังจำช่วงเวลาเหล่านั้นได้เรียกได้ว่าท้าทายและสนุกสุดๆเลยตอนนั่งสมาธิอยู่นั้นจิตก็ไม่คิดอะไรครับโอ้โหว่างเปล่ามากแต่พอขยับตัวล้มตัวลงนอนเท่านั้นแหละโอ้โหเรื่องราวมากมายถาโถมเข้ามาจากไหนบ้างก็ไม่รู้ก็นี่แหละครับธรรมดาของการที่ไม่ค่อยได้ฝึกจิตมันก็จะเป็นแบบนี้แต่พอฝึกเข้าไปนานๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็เห็นมันเกิดครับพอมันเกิดมาแล้วมันก็ไม่เกิดทีเนี้ยมันก็ไม่เกิดอีกเลยแหมอธิบายแบบนี้ค่อนข้างเข้าใจยากเลยนะครับอย่าเสียเวลาเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีเวลานะครับก็ลองหาที่นั่งสงบสบายนะครับแล้วก็อยู่กับตัวเองหายใจเข้าครับบางท่านนั้นก็อาจจะหายใจเข้ายากหน่อยเพราะว่าไม่เคยรู้ตัวเลยว่าตัวเองนั้นหายใจอยู่มันยากหน่อยนะครับในการเปิดใจครั้งแรกๆเนี่ยมันไม่ง่ายเลยแต่มันก็ไม่เกินความสามารถครับทุกท่านสามารถลองทำดูได้นะครับค่อยๆหายใจเข้าลึกๆครับตอนหายใจเข้านั้นเราก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับเราแค่อยู่กับตัวเราเองเท่านั้นมองความคิดที่มันผ่านเข้ามามันเกิดอะไรขึ้นนะในสมองของเราอะไรกันนะที่ทำให้เรากลัววันพรุ่งนี้ทำไมเราถึงต้องการความรักขนาดนั้นนะเราให้ความรักตัวเองได้หรือเปล่าค่อยๆลองพิจารณาดูนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรสุดท้ายแล้วคุณก็จะเข้าใจครับว่ามันเกิดจากตัวคุณเองทั้งนั้นเลยจากสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันเป็นคุณจากสิ่งที่คุณยึดถือจากลักษณะเอกลักษณ์อัตลักษณ์อะไรก็ตามที่คุณคิดว่าคุณเป็นสิ่งที่คุณเอ่ยเป็นชื่อล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่รวมตัวกันของส่วนประกอบต่างๆในโลกใบนี้ทั้งนั้นเลยเราเป็นอะไรกันแน่นะเป็นเพียงสิ่งที่เข้ามาอาศัยอยู่นั่นเหรอแม้แต่จิตเราก็ยังไม่ใช่เลยวิญญาณก็ไม่ใช่ด้วยซ้ำอะไรกันล่ะที่ทำให้คุณเศร้าอะไรกันหนอที่ทำให้คุณอยากจะปิดระบบร่างกายของตัวเองที่คุณเองนั้นก็ไม่ได้เป็นเจ้าของแต่แรกเลยด้วยซ้ำอะไรกันที่ทำให้คุณนั้นต้องทรมานต้องทุกข์ทนอยู่ในสภาวะแบบนี้พยายามอยู่กับลมหายใจตัวเองสักนิดนึงครับหายใจเข้าก็รู้นะครับว่าหายใจเข้าไปรับบรรยากาศดีๆเข้าไปครับถ้าคุณเชื่อเรื่องพลังงานก็ขอให้คุณได้รับพลังงานที่ดีแต่ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องของพลังงานก็ขอให้คุณได้รับออกซิเจนที่เต็มเส้นเลือดเข้าไปให้มันเต็มปอดค่อยๆปล่อยลมหายใจออกมาทางปากครับทำอย่างนี้สัก 2-3 ครั้งแต่ถ้าคุณกำหนดไม่ได้คุณก็ทำสัก 4-5 ครั้งเลยครับหรือไม่ก็3 ครั้งพอง่ายๆไม่มีอะไรยากเลยเทคนิคนี้ค่อยๆทำไปทุกวันนะครับเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณเครียดคุณรู้สึกตัวว่าคุณนั้นไม่โอเคแล้วกับสถานการณ์นี้
คุณรู้สึกว่าคุณดาวน์ลงเรื่อยๆถ้าคุณรู้แบบนี้นั่นหมายความว่าคุณนั้นกำลังมีสติ เพราะฉะนั้นแล้วใช้สติตรงนั้นครับให้มันเป็นประโยชน์ไต่ตรองดูสักนิดนะครับ อย่างที่ผมได้ถามไปว่าอะไรกันทำให้เรานั้นอยากยอมแพ้อะไรทำให้เราอ่อนแอขนาดนั้นเราเกิดมาอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเราต้องยอมเราเปลี่ยนได้ไหมชีวิตนี้เราจะเลือกใช้มันยังไงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับคุณนั้นเป็นคนกำหนดมันเองความซึมเศร้าและไม่ซึมเศร้านั้นเราค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันได้ค่อยๆพยายามกันไปครับขอให้ทุกท่านนะครับที่ประสบกับโรคซึมเศร้าหรือกำลังเป็นซึมเศร้าอยู่ขอให้ทุกท่านนั้นได้มีสมดุลในสมองที่ดีได้พบความสุขและหายจากโรคนี้และผมจะไม่บอกครับว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีค่าเพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องตอกย้ำตัวเองไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราแม้แต่ร่างกายถ้าคุณปิดระบบมันไปมันก็ไม่ใช่ของคุณอยู่ดีสุดท้ายแล้วถ้าคุณใช้เทคนิคที่ผมแชร์ไว้ในคลิปนี้เรื่อยๆคุณก็จะสามารถตระหนักได้ครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเลยเพื่อที่จะรักษาอาการซึมเศร้าของคุณเพราะว่าคุณนั้นแข็งแกร่งพอคุณโคตรสุดยอดคุณจะต้องอยู่ไปจนจบ